ปิ๊บน้อยขนพุยตื่นขึ้นในทุ่งมากะรองสีรุ้งยามเช้าปิ๊บเห็นผีเสื้อคัพเค้กบินว่อนทักทายหนอนเยลลี่ที่เคี้ยวใบมาร์ชเมลโล่ปิ๊บน้อยอยากหาดอกไม้สายรุ้งวิเศษจึงออกเดินทางตามเสียงกระดิ่งต้นลูกกวาดปิ๊บกระโดดข้ามลำธารช็อกโกแลตนมแล้วเจอเพื่อนใหม่คือหมีเท็ดดี้ขนมตังผิงที่ร้องเพลงปิ๊บกับหมีขนมปังขิงเดินไปด้วยกันจนถึงภูเขาน้ำตาลหิมะที่นั่นมีดอกไม้สายรุ้งบานสะพรั่งเต็มไปหมดพวกมันเปล่งประกายระยิบระยับปิ๊บดีใจมากที่ได้เจอปิ๊บกับหมีขนมปังขิงนั่งเล่นใต้ดอกไม้สายรุ้งวิเศษอย่างมีความสุขพวกเขากินขนมอร่อยๆมีวันที่สุดแสนพิเศษ